กิจกรรมยามว่างของคุณยาย หาปูเวลาเขาดูมัน แม่ล่ะ ติดตัวกัน มันไม่ใช่หรอกมั้งแม่ มันก็ยังคิดสวองไม่สิกดเข้าค่ะแม่น เมื่อกี้พูดว่าแล้วเข้าคุบ เห็นนี่ดิ พี่ระวังกับแก้วนะไหนแก้วมีตั้งหลายชิ้นนะ รอยก็มีนเลยถ้าหาดใจถัดยาเป็นเด็กสุขร้องเรียนหานาน ไปเก็บหอยได้บักหลายเนี่ย จิบ หอยไม่ผัดไหม อืม น้อยใหญ่ไปเก็บซ ซ อ อย ย แม่ โบ ปอ สันบอกเศร้าก็บ่เศร้า แม่ปอว่าเสียไปผัด มันก็เก็บอยู่หันล่ะ ถ้าแซ่บไปเลย แซ่บอยู่ นี่จะกิน มีไหมยาย มีไหม ไม่มีหาลูกไหมไปหาลูกใหญ่ๆนี่ ขุนด้วย